ไม่มีใครรู้เลยว่าฝนที่ตกลงมาแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวหรือการประทุของภูเขาไฟจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เพราะแม้3เหตุการณ์นี้จะเริ่มต้นไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายมันกลับจบลงในรูปแบบเดียวกันนั่นคือกระแสโคลนมหาศาลที่ไหลถล่มลงมาอย่างรวดเร็วกวาดบ้านเรือนถนนและชีวิตของผู้คนบางเมืองแทบไม่เหลือสภาพเดิมบางครอบครัวไม่มีโอกาสได้บอกลาและบางเหตุการณ์กลายเป็นภาพจำที่ยังคงพูดถึงมาจนทุกวันนี้นี่คือ3เหตุการณ์โคลนถล่มที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับหมื่นโศกนาฏกรรมจริงที่โลกไม่เคยลืมเรื่องที่1 Vargas Tragedy โศกนาฏกรรมโคลนถล่มแห่งเวเนซุเอลาในเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช 1999 รัฐวากัสของประเทศเวเนซุเอลาต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันพื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ระหว่างภูเขาสูงชันกับชายฝั่งทะเลแคริบเบียนด้านหนึ่งคือภูเขาอีกด้านหนึ่งคือทะเลและเมื่อฝนปริมาณมหาศาลเทลงมาไม่หยุดดินบนภูเขาเริ่มอุ้มน้ำจนเกินขีดจำกัดสิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่น้ำท่วมธรรมดาแต่คือดินหินต้นไม้เศษซากบ้านเรือนและโคลนจำนวนมหาศาลที่เริ่มพังถล่มลงมาจากภูเขากระแสโคลนและเศษซากไหลทะลักลงมาตามลำธารและหุบเขาก่อนจะพุ่งเข้าสู่เมืองและชุมชนชายฝั่งด้านล่างบางพื้นที่ถูกกลบอย่างรวดเร็วบางจุดถูกน้ำป่าและโคลนกวาดผ่านบ้านทั้งหลังถูกพัดหายถนนขาดสะพานพังและชุมชนหลายแห่งแทบไม่เหลือสภาพเดิมสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากคือมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่จุดเดียวแต่มวลโคลนถล่มลงมาหลายพื้นที่พร้อมกันตามแนวชายฝั่งยาวหลาย10 กิโลเมตรเหมือนทั้งภูเขากำลังไหลลงมาหาทะเลผู้คนจำนวนมากไม่มีเวลาหนีเพราะกระแสโคลนไม่ได้ไหลมาอย่างช้าๆแต่มันพุ่งลงมาพร้อมแรงมหาศาลปะปนไปด้วยหินต้นไม้รถยนต์และซากอาคารหลังเหตุการณ์ผ่านไปภาพที่เหลืออยู่คือเมืองที่ถูกปกคลุมด้วยโคลนบ้านเรือนจำนวนมากจมหายและถนนหลายสายกลายเป็นร่องรอยของกระแสถล่มยอดผู้เสียชีวิตของเหตุการณ์นี้ยังมีการประเมินแตกต่างกันไปตามแต่ละแหล่งข้อมูลแต่หลายแหล่งระบุว่าอาจมีผู้เสียชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนประมาณ 10,000 ถึง 30,000 คนหลังโศกนาฏกรรมครั้งนั้นผ่านไปสิ่งที่เหลืออยู่ในรัฐวากัสไม่ใช่แค่ซากบ้านเรือนถนนที่ขาดหายหรือเมืองที่ถูกปกคลุมด้วยโคลนแต่คือเรื่องราวของผู้คนจำนวนมากที่ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลหลายครอบครัวต้องสูญเสียคนที่รักหลายคนต้องเริ่มต้นใหม่บนพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของตัวเองเหตุการณ์ Vargas Tragedy จึงไม่ใช่แค่บันทึกของภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าพื้นที่ที่ดูคุ้นเคยและปลอดภัยอาจเปราะบางกว่าที่เราคิดและนี่คือเหตุการณ์โคลนถล่มที่กลืนบ้านเรือนชุมชนและชีวิตของผู้คนจำนวนมหาศาลในเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช 1999 ที่รัฐวากัสประเทศเวเนซุเอลาเรื่องที่2อาร์เมโรเมืองที่ถูกโคลนภูเขาไฟกลืนหายไปในคืนเดียววันที่ 13 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1985 ที่ประเทศโคลอมเบียมีเมืองหนึ่งชื่อว่าอาร์เมโรในคืนนั้นผู้คนจำนวนมากยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติบางคนพักผ่อนอยู่ในบ้านบางคนอาจคิดว่ามันก็เป็นเพียงอีกคืนหนึ่งที่เงียบสงบเหมือนทุกวันแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเมืองทั้งเมืองกำลังจะเผชิญกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่จากภูเขาไฟเนวาโดเดลรูอิสเมื่อภูเขาไฟลูกนี้เกิดการปะทุความร้อนจากการปะทุได้ละลายน้ำแข็งและหิมะจำนวนมากบนยอดเขาน้ำที่ไหลลงมาผสมเข้ากับเท่าภูเขาไฟดินหินและเศษซากต่างๆจนกลายเป็นกระแสโคลนขนาดมหาศาลที่เรียกว่าลาฮาสิ่งที่ไหลลงมานั้นไม่ใช่แค่น้ำหรือโคลนธรรมดาแต่มันคือมวลอันหนักหน่วงที่พุ่งลงมาตามลำน้ำและหุบเขาด้วยความเร็วสูงมุ่งตรงสู่เมืองอาร์เมโรหลายคนแทบไม่มีเวลารับรู้ด้วยซ้ำว่าอันตรายกำลังมาถึงแล้วภายในเวลาไม่นานกระแสโคลนมหาศาลก็พัดเข้าถึงตัวเมืองบ้านเรือนอาคารถนนรวมถึงชีวิตของผู้คนจำนวนมากถูกกลืนหายไปในความมืดหลายคนกำลังนอนหลับหลายคนไม่ทันหนีและอีกหลายคนติดอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังโดยแทบไม่มีโอกาสช่วยตัวเองได้เลย
มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยมักมีการกล่าวถึงตัวเลขราว 23,000 คน อาร์เมโรจึงกลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมจากภูเขาไฟที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของศตวรรษที่ 20 สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้สะเทือนใจไปทั่วโลกไม่ใช่เพียงแค่จำนวนผู้เสียชีวิต แต่คือภาพของผู้รอดชีวิตบางคนที่ยังคงติดอยู่ท่ามกลางโคลนและซากอาคารรอคอยความช่วยเหลืออย่างหมดหวังภาพเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าเบื้องหลังตัวเลขผู้เสียชีวิตจำนวนมากคือชีวิตจริงของผู้คนคือครอบครัวคือบ้านและคือเมืองทั้งเมืองที่แทบหายไปในคืนเดียวเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงภัยธรรมชาติที่รุนแรงเท่านั้นเพราะก่อนเกิดเหตุเคยมีการเตือนถึงความเสี่ยงจากภูเขาไฟอยู่บ้างแล้วแต่การสื่อสารการเตรียมพร้อมและการอพยพประชาชนกลับไม่ทันต่อสถานการณ์นั่นทำให้โศกนาฏกรรมที่อาร์เมโรไม่ใช่แค่เรื่องของธรรมชาติที่โหดร้ายแต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญเรื่องการเตือนภัยและการรับมือที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามสำหรับอาร์เมโรคืนนั้นไม่ใช่แค่คืนของภัยพิบัติแต่มันคือคืนที่ผู้คนจำนวนมากไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวไม่มีโอกาสได้หนีและไม่มีโอกาสได้บอกลาคนที่รักเมืองที่เคยมีชีวิตเคยมีบ้านเรือนเคยมีผู้คนใช้ชีวิตกันตามปกติกลับถูกโคลนภูเขาไฟกลืนหายไปในเวลาไม่นานสิ่งที่เหลืออยู่จึงไม่ใช่แค่ซากปรักหักพังแต่คือความทรงจำของผู้คนทั้งเมืองที่ถูกทิ้งไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่โลกไม่มีวันลืมเรื่องที่ 3 ยุงไก่เปรู 1970 โศกนาฏกรรมจากแผ่นดินไหวและหิมะถล่มวันที่ 31 พฤษภาคม คริสตศักราช 1970 ประเทศเปรูต้องเผชิญกับหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ เหตุการณ์เริ่มต้นจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นนอกชายฝั่งทางตอนเหนือของเปรู แรงสั่นสะเทือนส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในภูมิภาคอันคัชพื้นที่ใกล้เทือกเขาแอนดีสเมืองหลายแห่งได้รับความเสียหายบ้านเรือนพังถล่มถนนถูกตัดขาดและประชาชนจำนวนมากต้องเผชิญกับความสูญเสียหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดคือเมืองยุงไก่ยุงไก่เป็นเมืองเล็กๆในหุบเขาตั้งอยู่ไม่ไกลจากภูเขาฮัวสการันภูเขาสูงที่ปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งหลังแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแรงสั่นสะเทือนได้ทำให้มวลน้ำแข็งหิมะหินและดินบริเวณภูเขาฮัวสการันแตกตัวลงมามวลขนาดใหญ่เหล่านี้ไหลลงมาตามแนวเขาด้วยความเร็วสูงกลายเป็นกระแสโคลนหินและน้ำแข็งที่พาดผ่านพื้นที่ชุมชนหลายแห่งรวมถึงเมืองยุงไก่และบริเวณใกล้เคียงด้วยความรวดเร็วของเหตุการณ์ประชาชนจำนวนมากไม่มีเวลาอพยพหรือรับมือกับอันตรายที่กำลังมาถึงในเวลาเพียงไม่นานเมืองยุงไก่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยโคลนหินและซากวัสดุจากภูเขาบ้านเรือนจำนวนมากหายไปใต้ชั้นดินพื้นที่ชุมชนเดิมเปลี่ยนสภาพไปอย่างสิ้นเชิงและจำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ในระดับที่สร้างความสะเทือนใจอย่างมากรายงานหลายแหล่งระบุว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่ในเปรูปี 1970 ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมประมาณ 70,000 คนส่วนเหตุหิมะและโคลนถล่มที่เมืองยุงไก่และพื้นที่ใกล้เคียงมีผู้เสียชีวิตราว 18,000 ถึง 23,000 คนตัวเลขอาจแตกต่างกันไปตามแหล่งข้อมูลเพราะหลายพื้นที่ถูกฝังลึกและมีผู้สูญหายจำนวนมากที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ทั้งหมดมีผู้รอดชีวิตเพียงบางส่วนโดยบางรายรอดเพราะอยู่บนพื้นที่สูงเช่นบริเวณสุสานของเมืองหรืออยู่ห่างจากเส้นทางหลักของมวลถล่มหลังเหตุการณ์การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบากเส้นทางหลายสายถูกทำลายพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยดินและหินและเมืองเดิมไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้ต่อมาเมืองยุงไกแห่งใหม่จึงถูกสร้างขึ้นในพื้นที่อื่นส่วนพื้นที่เมืองเก่าถูกเก็บไว้เป็นสถานที่รำลึกถึงผู้เสียชีวิตและเป็นเครื่องเตือนใจถึงภัยธรรมชาติที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของผู้คนจำนวนมากได้ภายในเวลาไม่นานโศกนาฏกรรมยุงไก่ปี 1970 จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลขความสูญเสียแต่เป็นเรื่องราวของชุมชนหนึ่งที่เคยมีชีวิตอยู่ท่ามกลางหุบเขาเป็นเรื่องของครอบครัวจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนั้นและเป็นบทเรียนสำคัญว่าธรรมชาติที่ดูสงบงดงามบางครั้งก็อาจแฝงความเสี่ยงที่มนุษย์ไม่สามารถรับมือได้ทันนี่คือเหตุการณ์ยุงไกเปรูปี 1970 หนึ่งในโศกนาฏกรรมทางธรรมชาติที่ยังคงถูกจดจำด้วยความเคารพต่อผู้สูญเสีย
ทั้ง Vargas, Armero และยุงไก่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนละประเทศ คนละช่วงเวลา และมีสาเหตุที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ผู้คนจำนวนมากแทบไม่มีเวลาตั้งตัว เบื้องหลังตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่ใช่แค่สถิติในหน้าประวัติศาสตร์ แต่มันคือชีวิตของผู้คน คือครอบครัว คือบ้านเรือน คือเมืองที่เคยมีเสียงหัวเราะ และเคยมีชีวิตธรรมดาเหมือนเมืองอื่นๆ ภัยพิบัติเหล่านี้จึงไม่ได้เตือนเราแค่เรื่องพลังของธรรมชาติ แต่มันยังเตือนถึงความสำคัญของการเฝ้าระวัง การเตือนภัย และการเตรียมพร้อมก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และนี่คือ3เหตุการณ์จริงของเมืองที่เคยมีชีวิต แต่ต้องถูกจดจำในฐานะโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ไม่ควรถูกลืมไปพร้อมกับกาลเวลา ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดี